ไปกันต่อกับเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าสหรัฐและอังกฤษเปิดปฏิบัติการทางอากาศโจมตีเมืองท่าต่างๆและหมู่บ้านเล็กๆทางตะวันตกของเยเมนในวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 รายและบาดเจ็บ 14 คนโดยอ้างว่าเพื่อปกป้องเส้นทางการเดินเรือสินค้าจากฝีมือของกลุ่มฮูตีในเยเมนนะครับทางด้านอันมาริซาสถานีโทรทัศน์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มฮูตีระบุได้รับรายงานเกี่ยวกับปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอย่างน้อย 17 เที่ยวภายในเยเมนในนั้นรวมถึงเมืองท่าสำคัญทางอย่างโฮเดดาและที่ท่าเรือรัสอิสซานะครับการโจมตีครั้งนี้มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่พลเรือนเสียชีวิตเป็นครั้งแรกและมีเหตุเรือนั้นเนี่ยครับสูญเสียไปเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กลุ่มฮูตีเริ่มปฏิบัติการโจมตีเรือสินค้าในเดือนพฤศจิกายนแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับชาวปาเลสไตน์ที่ถูกอิสราเอลโจมตีอย่างหนักสังหารผู้คนไปนับหมื่นรายนอกจากนี้การโจมตีนี้ยังเป็นการประจวบเหมาะกับวันแรกของเดือนรอมฎอนอันเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ของชาวอิสลามช่วงเวลาแห่งการถือศีลอดของชาวมุสลิมทั้งมวลด้วยนะครับแม้ถูกตอบโต้จากพันธมิตรสหรัฐและก็อังกฤษแต่ว่าทางด้านในส่วนของกลุ่มฮูตีนั้นยังยกระดับเนี่ยครับในการที่จะเล่นงานเรือสินค้าและก็เส้นทางการเดินเรือในพื้นที่ทะเลแดงอย่างต่อเนื่องกลุ่มฮูตีนั้นสังหารลูกเรือ3รายของ True Confidence เรือที่ปฏิบัติการโดยกรีซและประดับตรงบาบาโดสเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่มีการอับปางของเรือสินค้ารูบิมาที่จมลงราว2 สัปดาห์หลังถูกฮูตีนั้นใช้ขีปนาวุธโจมตีเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครับก่อนหน้านี้นะคะเราจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าตอนหลังๆมาเนี่ยจะเห็นว่าคำสัมภาษณ์ของผู้นำสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนอาจจะชี้ว่าการสั่งการหรือว่าคำสั่งของผู้นำอิสราเอลนั้นส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยกว่า 30,000 คนเสียชีวิตเนื่องจากว่าการวางแผนการสู้รบของเนทันยาฮูนั้นไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายขณะเดียวกันยังมองได้ว่าณวันนี้เองเนี่ยอิสราเอลเริ่มมีการทำร้ายหรือแม้กระทั่งเนี่ยทำให้ชาวปาเลสไตน์นั้นไม่ได้รับความช่วยเหลือล่าสุดนี้นะคะผู้นำอิสราเอลอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยก็โต้กลับคำสัมภาษณ์ของโจไบเดนแล้วก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้ว่าไบเดนเนี่ยกำลังพูดถึงอะไรถ้าโจไบเดนจะตำหนิการสั่งการในการโจมตีฉนวนกาซาว่าเขามีการสั่งการแบบตามอำเภอใจหรือว่าขัดต่อความต้องการของชาวอิสราเอลส่วนใหญ่ทางด้านของเบนจามิน เนทันยาฮูบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่าโจไบเดนจะคิดผิดเพราะว่าการโจมตีไปที่ฉนวนกาซานะหรือว่าการที่ไปกวาดล้างกลุ่มฮามาสเนี่ยทั้งหมดนี้ก็อยู่บนความเห็นชอบของชาวอิสราเอลทั้งหมดขณะเดียวกันนะคะยังมีการท้าทายคำพูดของโจไบเดนด้วยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยยังไงก็ตามกองกำลังของอิสราเอลก็จะเข้าโจมตีเมืองราฟาซึ่งถือว่าเป็นเส้นแดงที่อิสราเอลนั้นจำเป็นที่จะต้องไปกอบกู้เรื่องของชัยชนะขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูก่อนอันนี้จะเห็นว่าหลายคนเนี่ยมองว่าการปฏิบัติการของเบนจามิน เนทันยาฮูนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เขาสูญเสียคะแนนความนิยมทางการเมืองแต่ปรากฏว่าผลโพลที่มีการสำรวจความคิดเห็นหรือว่าความนิยมของเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยปรากฏว่าชาวอิสราเอลกว่า 81% สนับสนุนให้มีการใช้กำลังหรือว่าในการกดดันกลุ่มฮามาสจนกว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะยอมปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดอีก 63% เนี่ยต่อต้านการสถาปนารัฐปาเลสไตน์แล้วก็ 68% ต่อต้านการส่งความช่วยเหลือเข้าสู่ฉนวนกาซาอีกด้วยค่ะครับยังอยู่กันที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับทางด้านกลุ่มฮามาสนะครับล่าสุดนั้นตำรวจอิตาลีเข้าจับกุมชาวปาเลสไตน์3 คนพร้อมตั้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการก่อการร้ายหลังพบอยู่ระหว่างวางแผนก่อเหตุโจมตีประเทศอื่นที่ไม่เปิดเผยนะครับโดยชายชาวปาเลสไตน์3 คนถูกตำรวจนำกำลังเข้าจับกุมตัวที่เมืองลาควิลาเมืองหลักของแคว้นอาบรุโซและจังหวัดลาควิลาในภาคกลางของอิตาลีซึ่งอยู่ห่างจากกรุงโรมไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 120 กิโลเมตรการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าชาย3 คนมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มอัลอักชามาเทียสบริเกสซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่มีความเชื่อมโยงทั้งขั้วอำนาจของฟาตาและของประธานาธิบดีมามูสอับบาสผู้นำรัฐปาเลสไตน์นะครับซึ่งถูกขึ้นทะเบียนเป็นกลุ่มก่อการร้ายโดยสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปรวมถึงอิสราเอลเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าผู้ถูกจับกุมตัวโดนตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดด้านอาชญากรรมเพื่อก่อการร้ายและบ่อนทำลายประชาธิปไตยมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 15 ปีผู้ต้องสงสัยมีพฤติกรรมซ่องสุมและแพร่โฆษณาชวนเชื่อรวมถึงการวางแผนโจมตีการใช้ระเบิดพลีชีพต่อเป้าหมายพลเรือนและเป้าหมายทางทหารในชาติต่างๆนะครับตามรายงานนั้นระบุว่า1 ใน 3ผู้ต้องสงสัยเป็น1 ในบุคคลที่ต้องการตัวของทางการอิสราเอลท่ามกลางสงครามระหว่างการอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ฉนวนกาซาโดยศาลอิตาลีอยู่ระหว่างการพิจารณาส่งตัวให้กับอิสราเอลด้วย
ทางด้านมัตเตโอ ปิอันโต โดซี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการภายในก็บอกว่าการจับกลุ่มตัวผู้ก่อการร้ายทั้ง3คนนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีพร้อมย้ำว่าอิตาลีนั้นคอยระแวดระวังแนวคิดสุดโต่งและบุคคลหัวรุนแรงอยู่ตลอดเวลาครับ จากความเคลื่อนไหวนะคะของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจค่ะจากการที่สหรัฐอเมริกาได้มีการส่งตัวแทนไปเยือนทั้งฟิลิปปินส์รวมไปถึงเดี๋ยวจะมาที่ประเทศไทยนะคะจากการเปิดเผยของกระทรวงพาณิชย์ค่ะว่าจีน่า ไรมอนโตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะไปเยือนที่ฟิลิปปินส์ตั้งแต่วันที่11แล้วก็12มีนาคมประเด็นสำคัญก็คือว่าจะไปหารือเกี่ยวกับบทบาทของฟิลิปปินส์ในการทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนด้านของแผนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกขณะเดียวกันเนี่ยนะคะการที่ไปพูดคุยครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ฟิลิปปินส์หรือว่าที่ไทยเองก็ตามสหรัฐอเมริกายืนยันว่ารัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่เคยมีนโยบายให้ประเทศในภูมิภาคแห่งนี้ต้องเลือกระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนแต่ว่าสหรัฐอเมริกาขอเสนอตัวเองในฐานะหุ้นส่วนทางเลือกเศรษฐกิจให้แก่ประเทศในอินโดแปซิฟิกและอย่างที่บอกค่ะว่าจากฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางมาที่ประเทศไทยประเด็นสำคัญที่จะมาพูดคุยกันก็จะเน้นเป็นเรื่องของการผลิตการจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI หรือว่าเทคโนโลยีสะอาดเองก็ตามค่ะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่จีนนั้นเนี่ยนะครับได้มีการขายคืนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาออกไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลดการถือเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยครับก็พบว่าธนาคารกลางของจีนถือครองทองคำเพิ่มเติมราวอีก 390,000 ออนในเดือนกุมภาพันธ์ตามรายงานของผู้สื่อข่าวนะครับโดยมีการอ้างอิงข้อมูลจากรัฐบาลว่าเวลานี้รวมแล้วเนี่ยธนาคารกลางของจีนถือทองคำทั้งสิ้นแล้วเนี่ย 72.58 ล้านออนหรือว่าราวๆ 2,257 ตันนะครับซึ่งสภาคองทองคำโลกรายงานว่าบรรดาธนาคารชาติกลางต่างๆนั้นได้ซื้อทองคำทั้งสิ้นเนี่ย 1,037 ตันในปี 2566 ต่ำกว่าสถิติสูงสุดเนี่ยเป็นประวัติการณ์ในปี 2565 นะครับเพียงเล็กน้อยโดยนอกเหนือจากความเคลื่อนไหวเข้าซื้ออย่างกระตือรือร้นของธนาคารกลางต่างๆแล้วราคาทองคำนั้นยังดีดตัวขึ้นเมื่อเร็วๆนี้จากการคาดหมายที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะปรับลดดอกเบี้ยความเคลื่อนไหวของจีนเพิ่มเติมเงินทุนสำรองด้วยทองคำเช่นเดียวกับธนาคารกลางของประเทศอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันซึ่งบ่งชี้ว่าจีนนั้นจะเดินหน้ากระจายความหลากหลายในทุนสำรองที่ถือครองและด้วยการถือครองทองคำยังช่วยให้พวกเขานั้นเนี่ยลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐลงอย่างต่อเนื่องประเทศแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริกที่ประกอบไปด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้ซึ่งมีความทะเยอทะยานร่วมกันในการลดการครองโลกของดอลลาร์สหรัฐนะครับกระนั้นไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามอุปสงค์ทองคำในจีนก็นับว่าสูงลิ่วอยู่ก่อนแล้วซึ่งตอนนี้เองเนี่ยครับถ้าไปดูการส่งออกของสวิตเซอร์แลนด์ไปยังประเทศจีนนั้นก็เพิ่มขึ้นถึง3 เท่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมานอกจากนั้นเองเนี่ยครับในอดีตที่ผ่านมาบรรดานักลงทุนนั้นเนี่ยก็ไหลบ่าเข้าถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำไว้รองรับแรงกระแทกจากความยุ่งเหยิงทางเศรษฐกิจหรือไม่ก็ภาวะเงินเฟ้อซึ่งล่าสุดนั้นก็พบว่าจีนนั้นก็ถือทุนสำรองที่เป็นทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นการซื้อติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง16 เดือนซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเป็นปัจจัยช่วยสนับสนุนให้ราคาทองแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็พบว่าทางด้านจีนนั้นก็ยังคงเทขายเรื่องของพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ